ขอต้อนรับทุกท่านคืนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่านัทกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากที่เธอทำงานมาเหนื่อยเธอก็มายืนรอรถเมล์สายกลับบ้านอยู่หน้าป้ายรถเมล์ไม่นานนักรถเมล์ก็มาถึงนัทรีบขึ้นรถและเธอหาที่นั่งว่างแล้วรถเมล์ก็ออกเดินทางนัทนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างรถไปได้พักหนึ่งในทันใดนั้นเธอก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะหลังสุดหญิงสาวคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงขายาวสีดำเขานั่งนิ่งไม่ขยับใดๆเลยใบหน้าของเขาซีดเซียวและดวงตาของเขาดูว่างเปล่าอยู่ดีๆนัทก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาแล้วเธอพยายามเพ่งมองหญิงสาวคนนั้นให้ชัดมากขึ้นแต่เธอก็เห็นแค่ภาพลางๆเท่านั้นเธอจึงตัดสินใจหันหน้าไปอีกทางและรถเมล์คันเก่าแก่คันนี้ก็แล่นไปตามถนนสายเปลี่ยวถนนเส้นนี้ทอดยาวผ่านย่านสลัมบรรยากาศภายในรถเมล์ค่อนข้างเงียบสงัดมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถที่ดังก้องนัทเริ่มรู้สึกหลับตื่นและเธอค่อยๆหลับตาลงทันใดนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นเสียงนั้นดังมาจากเบาะหลังสุดของรถนัทสะดุ้งตื่นทันทีเธอลืมตาขึ้นและมองไปด้านหลังหญิงสาวคนนั้นกลับหายไปแล้วนัทเริ่มรู้สึกกลัวเธอรีบลุกขึ้นจากที่นั่งและวิ่งไปหาคนขับมีอะไรหรือเปล่าครับมีใครกรีดร้องอยู่ข้างหลังรถหรือเปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกครับนัทไม่เชื่อในคำพูดของคนขับเธอยังคงรู้สึกกลัวอยู่เธอรีบลงจากรถและวิ่งกลับบ้านทันทีหลังจากที่เธอกลับถึงบ้านในคืนนั้นนัทนอนไม่ค่อยหลับเธอยังคงคิดถึงหญิงสาวนั้นที่เธอเห็นบนรถเมล์เธอพยายามจะลืมมันแต่เธอก็ไม่สามารถข่มความกลัวเอาไว้ได้เธอนั้นกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงเธอก็ฝันถึงหญิงสาวคนนั้นอีกครั้งเขากำลังยิ้มอย่างน่ากลัวและเดินมาหาเธอนัทนั่งลงบนเตียงเธอรู้สึกหวาดกลัวมากเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอฝันนั้นเป็นจริงหรือไม่พอถึงรุ่งเช้าเธอก็ไปทำงานปกติพอเลิกงานถึงเวลากลับบ้านเธอก็ตัดสินใจที่จะกลับไปขึ้นรถเมล์สายนั้นอีกครั้งเธอเดินไปที่ป้ายรถเมล์และเธอก็ยืนรอรถเมล์สายนั้นมาสักครู่หนึ่งรถเมล์คันเก่าแก่คันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดอยู่หน้าป้ายรถเมล์นัทจึงรีบขึ้นรถและหาที่นั่งว่างรถเมล์ออกเดินทางนัทนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนเช่นเคยทันใดนั้นเองเธอก็เห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่เบาะหลังสุดอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นหันมามองนัทและยิ้มอย่างน่ากลัวนัทตกใจมากเธอรีบหันหน้ากลับมามองด้านหน้าเธอเห็นหญิงสาวคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนใบหน้าของเขาซีดเซียวและดวงตาของเขาว่างเปล่าหญิงสาวคนนั้นเดินมาหานัทช้าๆและหญิงคนนั้นยังคงยิ้มอย่างน่ากลัวนัทพยายามจะหนีแต่เธอถูกหญิงสาวคนนั้นจับไว้หญิงสาวคนนั้นก้มหน้าลง
และนัดรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่เย็นเยือก นัดรีบลงจากรถและวิ่งเข้าไปในบ้าน เธอปิดประตูบ้านและล็อกกลอนอย่างแน่นหนา เธอหันไปมองรถเมล์อีกครั้ง แต่รถเมล์คันนั้นได้แล่นหายไปแล้ว นัดนั่งลงบนโซฟา เธอพยายามจะสงบสติอารมณ์ เธอรู้แล้วว่าผู้หญิงคนที่นั่งอยู่เบาะหลังสุด คือผีของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตาย เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง เธอจะต้องช่วยวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตาย นัดตัดสินใจที่จะไปหาตำรวจ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟังแล้ว หลังจากนั้นตำรวจก็เริ่มสืบสวนคดีนี้ จนกระทั่งตำรวจพบว่าหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายเธอชื่อ ฟ้า เธอเป็นนักศึกษาสาวที่เพิ่งจบการศึกษามา และเธอถูกฆ่าโดยชายคนหนึ่งที่เธอเคยคบหากันอยู่ ชายคนนั้นชื่อ เอก ซึ่งเขาเป็นพนักงานขับรถเมล์สายที่นัดนั้นเคยขึ้น และสุดท้ายตำรวจจับกุมเอกและตั้งข้อหาฆาตกรรม เอกสารภาพว่า เขาเป็นคนฆ่าฟ้าเอง เขาบอกว่าเขาหึงหวงฟ้าที่เธอกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาจึงลงมือฆ่าเธอ เอกถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม และเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย วิญญาณของฟ้าก็ได้รับการปลดปล่อย นัดรู้สึกโล่งใจมาก เธอรู้ว่าเธอได้ช่วยวิญญาณของฟ้าให้ไปสู่สุคติได้ นัดยังคงต้องอยู่กับความทรงจำอันเลวร้ายจากคืนนั้น แต่เธอก็พยายามที่จะก้าวข้ามมันไป เธอหวังว่าจะสามารถมีชีวิตที่มีความสุขต่อไป และลืมเรื่องราวที่เลวร้ายไปในที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม